ที่เพื่อนพี่ๆน้องๆชาวสปปลาวแล้วก็ชาวไทยตลอดฮอดพี่น้องชาวอยู่ต่างประเทศเนาะหรือว่าผู้ที่เล่นโซเชียลมีเดียเนาะมื้อนี้ก็ข้าพเจ้าจะมาอัปเดตเรื่องเยียวยาเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องอยู่ทางภาคเหนือที่ได้รับผลกระทบภัยน้ำท่วมจากพายุยากิเนาะคือว่าภาครัฐบาลมันก็บ่ได้นิ่งนอนใจเนาะเพื่อนๆพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ช่วยเหลือโดยเฉพาะแม่นข้าราชการทหารตำรวจได้ลงพื้นที่ไปช่วยพี่น้องมีทั้งภาคเอกชนเนาะหรือว่าส่วนบุคคลที่มีจิตใจเพิ่นก็ได้ช่วยเรื่องน้ำข้าวปลาอาหารแห้งต่างๆเนาะที่ได้ช่วยเหลือพี่ๆน้องๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้องชาวประชาชนคนลาวเฉพาะแม่นทางแขวงภาคเหนือหรือว่าผู้ที่กระทบจากภัยน้ำท่วมหรือว่าพายุยากิในครั้งตอนนี้เนาะล่าสุดนี่ 2-3 วันที่ผ่านมาอาหารโลกแล้วก็องค์กรอีก4ภาคส่วนที่เพิ่นได้เข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะเป็นเพิ่นได้ช่วยเหลือพี่น้องที่ได้ถูกอุทกภัยจากภัยน้ำท่วมอยู่ที่แขวงโนนนำท่าเนาะ2เมืองหั่นแล้วก็อยู่ใน2เมืองหั่นจะมีครอบครัวที่เสียหายเพิ่นสรุปรวมมาอยู่จากข้อมูลจากวิงจันทน์ไทม์ก็มีอยู่145,000 อันนี้แม่นว่าเรื่องผลเสียหายของพี่น้องอยู่ทางภาคเหนือเฮาเนาะแล้วก็มีอยู่33หรือว่า33,000ที่ได้รับการช่วยเหลือว่าโดยทหารแม่นเพิ่นได้ช่วยเหลือเรื่องยาปัวพยาธิเนาะแล้วก็มีข้าวสารจำนวน100ต้นพี่น้องที่เพิ่นได้เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องที่ทางภาคเหนือเฮาหวังว่าสิ่งที่เพิ่นได้ช่วยเหลือก็หวังว่ามันจะช่วยให้พี่น้องเนาะได้รับความเป็นอยู่ที่ดีในขณะที่กำลังทำความสะอาดหรือว่าเก็บกู้สิ่งของต่างๆที่ถูกภัยน้ำท่วมนั้นเนาะโดยเฉพาะแม่นพี่น้องอยู่ทางโรงน้ำท่าเพิ่นก็ได้เร่งช่วยคนพี่น้องที่ถูกอุทกภัยหนักแต่มีอยู่10,000เนาะ 4,000 ครบที่เพิ่นได้ช่วยเขาจำนวน100ต้นนี้เนาะก็หวังว่ามันอาจจะบ่หลายเพียงพอที่จะทดแทนเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่เราสูญเสียไปก็หวังว่ามันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นพี่น้องได้ปรับตัวแล้วก็ฟื้นตัวเข้ามาปรับเพื่อจะสร้างเศรษฐกิจครอบครัวตัวเองอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็อยากขอเป็นกำลังใจเนาะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวแม่เมืองเหนือเนาะก็แน่นอนผลกระทบครั้งนี้เนาะมันก็สร้างผลกระทบทางด้านจิตใจบ่ว่าแต่เสียหายทางด้านวัตถุเนาะสิ่งที่พวกเฮาสร้างสาเศรษฐกิจครอบครัวเฮือนซานบ้าน2มันก็ต้องกระทบถึงจิตใจเนาะอยู่ในการหวาดผวาของพี่น้องชาวแขวงโนนนำท่าเป็นจำนวน40เนาะหรือว่า 40,000 กว่าคนที่ยังมีเนาะควันผวาหรือว่ามีความคิดหวาดกลัวเกี่ยวกับอุทกภัยครั้งนี้เนาะแต่ถึงอย่างไรก็ตามในพี่น้ำที่ข้าพเจ้าก็เป็นคนลาวคือกันอยากให้พี่น้องเอาเนาะครั้งนี้อุทกภัยครั้งนี้เป็นบทเรียนเพื่อจะใช้ชีวิตแล้วก็ปรับตัวเข้ากับธรรมชาติให้มันได้นะก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะก็สิขออัปเดตเท่านี้ซะก่อนเจ้าถ้ามีข่าวๆใดๆอัปเดตต่างๆพี่น้องเนาะทางการช่วยเหลือพี่น้องทางภาคเหนือภาคใต้เนาะข้าพเจ้าก็จะได้มามาล้มมาเล่าสู่พี่ๆน้องฟังเนาะแล้วก็ขอฝากกำลังใจให้ชาวราชอาณาจักรไทยที่ถูกผลกระทบภัยในครั้งนี้น้ำท่วมเนาะก็หลายแขวงเหมือนกันเนาะทางภาคเหนือโดยเฉพาะกระทางเชียงใหม่เชียงรายเชียงคานเนาะคือว่าท่วมหนักคือกันพี่น้องเลยแต่ว่าเพิ่นก็รัฐบาลมันก็ช่วยเหลืออยู่ปัจจุบันนี้เนาะแต่ในนามข้าพเจ้าก็ขอให้พี่น้องชาวราชอาณาจักรไทยเนาะจงปลอดภัยภัยพิบัติในครั้งนี้เจ้าขอบใจ